โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของตัว power factor correction นะครับหรือว่าการปรับปรุงค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้าเนาะหรือว่าการแก้ค่า power factor นะฮะนั่นแหละเรียกง่ายๆนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะทำการแก้ power factor เนี่ยเดี๋ยวเรามา wrap up เรื่องของกำลังไฟฟ้าทางด้านไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเราจะเห็นในอินเทอร์เน็ตเยอะนะครับเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องกำลังไฟฟ้ากระแสสลับซึ่งผมว่ามันค่อนข้าง make sense นะครับเขาก็จะเปรียบเทียบกันอยู่3ตัวนะครับเหมือนที่เราเรียนตัวสามเหลี่ยมของกำลังนะครับก็คือด้านนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยของตัว Q เนาะอันนี้ก็เป็น P อันนี้ก็เป็น S นะครับหรือถ้าเราดูนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปสรุปอีกทีนึงครับตรงด้านตัวปริมาณแก้วเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับตัว kVA เนาะหรือว่าโวลต์แอมป์นะครับซึ่งตรงนี้ในทางปฏิบัติจริงๆมันก็คือเป็นตัว transformer หรือตัว generator นะ transformer นะครับตัวหรือว่า generator เนาะในที่นี้เราจะมองว่าเป็นตัว transformer เป็นหลักแล้วกันนะครับพวก transformer เนี่ยหน่วยมันจะเป็น VA เนาะโวลต์แอมป์นะครับส่วนตัว K เนี่ยเราจะเห็นเยอะมากนะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสสลับมันจะกินกำลังงานหรือว่าหน่วยมันเป็นกิโลอะนะครับเป็นพันเข้ามาแต่ว่าจริงๆหน่วยพื้นฐานก็เป็นโวลต์แอมป์นี่แหละหรือว่าเป็นวัตต์นี่แหละธรรมดาหรือว่าเป็นวานี่แหละธรรมดานะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นกิโลหรือว่าเมกะขึ้นไปเนาะนะครับแล้วแต่ว่าระบบมันใหญ่ขนาดไหนนะเราก็จะเห็นเป็นตัว kVA kW kW นั่นแหละครับเป็นส่วนใหญ่นะครับโอเคทีนี้ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับตัวหม้อแปลง1ตัวเนี่ยนะครับมันก็คือมีค่าจำกัดค่า kVA อยู่ค่าหนึ่งเช่น100 kVA นะครับทีนี้คำถามคือว่าถ้ามันมีค่าจำกัดอยู่ค่านั้นเพราะนั้นมันก็ต้องอะไรครับมันก็ต้องถูกแบ่งระหว่าง real power หรือมองง่ายๆก็คือเป็น power ที่ absorb ในตัวความต้านทานแหละง่ายนะครับตัว P นั่นเองนะครับกับตัว Y หรือว่าเป็นอุปกรณ์ L หรือว่า C นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าถ้า transformer มันเท่ากับแก้ว1ใบนะครับถ้าเรามีฟองเยอะนะครับก็คือ reactive power มันเยอะนั่นหมายความว่าค่า real power เราก็จะได้น้อยนะครับอย่าลืมนะครับข้อจำกัดก็คือว่าตัว transformer นะครับมันมีค่า kVA อยู่ค่าหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าเราลดปริมาณฟองนะครับหรือในที่นี้ก็คือ reactive power ให้มันลดลงนั่นหมายความว่าเราจะได้ตัว real power เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดหรือหลักการที่เราจะต้องการเปลี่ยนหรือว่าแก้ค่า power factor นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวทฤษฎีว่าเขาทำกันยังไงนะครับโดยปกติในทางปฏิบัตินะครับโหลดในทั้งตามที่อยู่บ้านหรือว่าในอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เนี่ยโหลดมันจะเป็น inductive หรือว่ามองเป็นลักษณะเหมือน L เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าโครงสร้างทางกายภาพของโหลดจริงๆเช่นถ้าเป็นในอุตสาหกรรมก็จะเป็นมอเตอร์เนาะเป็นพวกมอเตอร์ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นตัวคือส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นเรามองเห็นเลยมอเตอร์ตัวใหญ่ๆซึ่งโหลดแน่นอนเป็น L หรือว่าตามบ้านเราก็ตามบ้านเราก็อาจจะเป็นพวกที่เป็นพัดลมพวกเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยที่มันหมุนหรือว่าตู้เย็นก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่ค่าโหลดมันเนี่ยนะครับก็คือจริงๆมันมี R กับ L นั่นแหละนะครับแต่ว่าค่าของมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น L บวกกับ R นั่นเองไม่ค่อยมี C นะครับซึ่งน้อยมากแต่ว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับโหลดเราสามารถเป็นโหลดอะไรก็ได้เนาะจริงๆโหลดมันเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงในทางปฏิบัตินะครับว่าค่าโหลดจริงๆก็คือเป็น R อนุกรมกับ L นะครับซึ่งถ้าเราตีความนะครับก็คือมัน Q มันจะมากกว่า0ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นโหลดที่เป็น lagging นั่นเองนะครับเป็น lagging นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณานะครับใน real load หรือว่าในทางปฏิบัติเป็นหลักนะครับในที่นี้ผมจะพูดถึงในทางปฏิบัติเป็นหลักนะครับเพราะนั้นโหลดในทางปฏิบัติก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัว L กับ R นะครับตัว L กับ R นะครับทีนี้พอมันเป็นโหลด L กับ R เนี่ยนะครับซึ่งค่าอะไรครับค่าQ มันเนี่ยมันมากกว่า0นะครับจริงๆถ้าในทางไอเดียลเลยเนี่ยเราต้องการให้ Q มันเท่ากับ0นะครับซึ่งก็คือมองง่ายๆคือมันจะหักล้างให้เหลือแค่ R อย่างเดียวเนาะการที่ทำให้อะไรครับค่า power factor เนี่ยหรือว่าค่า Q มันลดลงเอาง่ายๆมันลดลงเข้าใกล้0เนี่ยเราเรียกว่า power factor correction หรือการปรับปรุงค่า power factor นั่นเองนะครับทีนี้อย่างที่บอกคือในทางทฤษฎีคุณจะโหลดมันจะเป็น R กับ L
หรือ R กับ C ก็ได้เราสามารถที่จะทำ power factor correction แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือเราจะพูดถึงเฉพาะในทางปฏิบัติเป็นหลักส่วนใหญ่เป็นหลักนะคือเพราะนั้นโหลดที่ผมพูดถึงก็จะเป็นแค่ R อนุกรมกับ L นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ power factor ตัวนี้นะครับเราก็คือเราต้องใส่อะไรเข้าไปครับใส่ C เข้าไปที่เป็น C ที่ขนานเข้าไปนะครับนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าสิ่งที่เราต้องการหาคือเราจะใส่ C เข้าไปเท่าไหร่ถึงจะทำให้วงจรเนี่ยนะครับ3ตัวเนี้ยนะครับให้มองเสมือนว่ามี R แค่ตัวเดียวเนาะถ้าเรามองเป็นเซอร์กิตโมเดลก็คือมองให้มันเหมือนมี R แค่ตัวเดียวนะหรือว่าค่า power factor เป็น1นั่นเองหรือค่า Q เป็น0นั่นเองนะครับนะแต่ว่าในทางปฏิบัติอีกทีนึงก็ได้นะครับในทางปฏิบัติอีกทีนึงคือ Q มันคงเป็น1คงลำบากQ เป็น0คงลำบาก power factor เป็น1คงลำบากเพราะว่ามันต้องมีจุดคุ้มทุนนะครับจริงๆในทางปฏิบัติในทางผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะบอกว่าค่า power factor ต่ำกว่า 0.85 เนี่ยเขาก็จะคิดค่าใช้จ่ายค่าหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในช่วง 0.85 ถึง 0.95 หรือถึง1เนี่ยก็จะคิดค่าบริการไฟฟ้าอีกค่าหนึ่งขึ้นไปนะเพราะนั้นปกติในทางโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะปรับค่า power factor ให้อยู่อาจจะอยู่ประมาณ 0.9 ถึง 0.95 เนี่ยก็จะได้ค่าเรทตามที่การไฟฟ้าหรือว่า EGAT หรือว่า PEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงที่เขากำหนดก็ตามนะครับเพราะนั้นคีย์สำคัญของการแก้ power factor คือเราจะหาค่า C เท่าไหร่เพื่อจะได้ค่า power factor ที่เราต้องการนะครับเช่นตอนเริ่มต้นเนี่ย power factor เท่ากับ 0.8 เงี้ยเราต้องการ power factor ใหม่เป็น 0.95 เนี่ยเราจะใส่ C เข้าไปเท่าไหร่นะครับค่า power factor ตัวนี้มันถึงจะเพิ่มขึ้นมาเป็นตรงนี้เนาะอย่าลืมว่าตัวนี้ผมมองว่ามันเป็น lagging เนาะนะครับก็คือมีเป็น L นะครับนะซึ่งตัวเฟสเนี่ยเราสามารถเขียนไปได้อยู่แล้วคือเห็นไหมครับพอเราใส่ C เข้าไปมันก็จะเหมือนกับมันไปชดเชยไป offset แต่ว่ารูปนี้อาจจะดูยากหน่อยเดี๋ยวจะมีสามเหลี่ยมที่แสดงเป็นเฟสไดอะแกรมนะครับเราอาจจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับแต่ว่านี่คือเป็นคอนเซปต์ของมันนะรูปนี้ก็จะดูง่ายขึ้นแล้วเราก็จะเห็นตามตำราโดยทั่วไปนะครับก็คือว่าการที่เราจะใส่ C เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมกลางเนี่ยมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับผมจะเริ่มอธิบายเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับสิ่งแรกก็คือตัว power factor ก็คือ cos นั่นเองนะครับ cos ของมุมเนาะจริงๆตัวนี้ก็คือ power factor นั่นแหละนะครับนะเราต้องการที่จะแก้ power factor นะครับ Q จาก power factor ที่1นะครับก็คือตรงนี้นะครับมุมเซต้า1นะครับให้มันแคบลงแน่นอนมุมมันแคบลง cos มุมแคบลงก็คือค่า power factor มันสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือ Q 1ก็คือเริ่มต้นนะฮะหลังจากที่ยังก่อนที่ยังไม่ใส่ C พอใส่ C เข้าไปปุ๊บก็จะกลายเป็นเซต้า2นะครับซึ่งถ้าเรามองเป็นสามเหลี่ยมเราจะพบเลยว่าอันนี้ก็คือ Q2 ที่หลังจากแก้เสร็จแล้ว Q1 ก็คือเริ่มต้นเนาะอันนี้คือเอาง่ายคือตัวนี้ L บวก R เนาะอันนี้ก็คือที่หลังจากแก้แล้วคือ L บวก R แล้วก็ไปขนานกับ C นั่นเองนะครับอันนี้คือหลังจากแก้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สามเหลี่ยมนะครับซ้อนกันอยู่2อันนะครับนะหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อเราใส่ C เข้าไปแน่นอน C นะตัว power ที่ตัว capacitor หรือ power ที่ตัว L เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรครับเป็น reactive power นั่นก็หมายความว่ามันจะส่งผลกับค่า Q เท่านั้นนะ Q คือ reactive power มันจะไม่ส่งผลกับค่า P นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราแก้ power factor เสร็จแล้วเนี่ยนะครับค่า P มันจะไม่เปลี่ยนแปลง P จะเท่าเดิมเลยเช่น P ต้องการก็คือ10กิโลวัตต์ก็10กิโลวัตต์เนาะแต่ว่าค่า power factor ก็จะเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับนั่นหมายความว่า P นะครับถ้าเราอยู่ในรูป S ก็คืออะไรครับ S1 cos theta เนาะ S1 cos theta ก็จะเท่ากับ P S2 cos theta เนาะเราจะมองยังไงก็ได้นะจะมองเป็นในรูปของ Q ก็ได้นะครับเนาะเพราะนั้นเราต้องจำไว้เสมอว่า P จะต้องไม่เปลี่ยนนะครับ P มันจะต้องคงเดิมส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือตัวค่า Q นั่นเองนะครับเรามาเริ่มต้นนะครับอันนี้คือ Q เริ่มต้นก็คือ Q1 เนาะ Q1 ก็คือสิ่งที่เกิดจากตัว L กับ R เกิดขึ้นเนาะก็จะได้ Q1 ตัวนี้นะครับเพราะนั้น Q ใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือ Q2 อันนี้คือ Q ที่เราต้องการ
จริงๆก็คือ Q2 เนี่ยนะครับมันถูก define ด้วยมุมเซตา2นั่นแหละนะครับก็คือค่า power factor นั่นเองนะครับเพราะนั้นเราจะสามารถหา Q2 ได้เลยนะครับจากตัวนี้นะครับก็คือปกติเขาจะให้ power มาแล้วก็จะให้มุมมาโดยทั่วไปในโหลดปกติเนาะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเช่นมอเตอร์เท่ากับ10กิโลวัตต์อย่างเงี้ยนะครับเราต้องการ power factor เปลี่ยนจาก 0.8 เป็น 0.95 อย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเราจะรู้ P แล้วก็จะรู้เซตาที่เราต้องการหานะครับเพราะนั้นสมการเราก็สามารถหาหรือเราอาจจะเขียนหาจาก S2 ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าหายังไงต่อนะครับพอเราได้ Q2 นั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า Q1 เนี่ยนะครับมันจะถูกลดลงเพราะว่ามันเกิดจาก C ถูกไหมครับเพราะนั้น Q1 นะครับลบ Q2 ก็คือ QC นั่นเองนะ Q1 ลบ Q2 ก็คือ QC ก็คือ C ที่ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับเพราะนั้น QC ก็คือ Q1 ลบ Q2 นะครับจริงๆมันก็คืออะไรครับมันก็คือ P แทนเซต้า1ลบ P แทนเซต้า2นั่นแหละก็คือ Q1 กับ Q2 นั่นแหละนะครับ Q1 ก็คือ P แทนเซต้า1นะครับ P2 ก็คือ P แทนเซต้า2นั่นเองเนาะอันเดียวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ดึง P ออกมาเป็นตัวร่วมนะครับก็คือลบออกไปเนาะแทนอยู่ในรูปของ P นะครับอย่างที่บอกคือในทางปฏิบัติเราจะรู้ P กับรู้ power factor เซต้าก็คือ power factor นั่นแหละนะครับถ้าเรารู้ power factor เราก็จะหาเซต้าได้นะครับทีเนี้ยไอ้ QC เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากตัว capacitor ใช่ไหมนะครับเพราะนั้นตัว capacitor คือ reactive power ของ capacitor เท่ากับเท่าไหร่ครับก็จะเท่ากับVRMS ยกกำลัง2หารด้วยค่า impedance ของมันเนาะ impedance ของ XC เท่ากับเท่าไหร่ impedance ของ XC เท่ากับ1หารด้วยโอเมก้า C เนาะเพราะนั้นก็จากข้างล่างก็ย้ายขึ้นไปข้างบนก็เป็นโอเมก้า C คูณกับ VRMS ยกกำลัง2เนาะนะครับสิ่งที่เราต้องการหาคืออะไรครับจริงๆเราต้องการหา C เนาะนะครับเพราะนั้นเราก็เอาพจน์เนี้ยทั้งหมดนะครับเอาไปแทนในนี้นะก็จะได้เป็นโอเมก้า C V กำลัง2นะแล้วก็แค่ย้ายข้างนะครับก็คือเอาโอเมก้าคูณกับ VR กำลัง2หารด้วย P แทนพวกนี้เราก็จะได้สมการนะครับที่เราเห็นในตำราหรือว่าในเว็บทั่วๆไปก็คือค่าคาปาซิเตอร์ที่เราต้องการใส่เข้าไปเพื่อแก้ power factor จะมีค่าเท่ากับกำลังงานของโหลดที่ต้องการนะครับคูณกับแทนของกรณีที่โหลดที่ยังไม่ได้แก้ power factor ลบกับหลังที่แก้ power factor แล้วนะครับหารด้วยโอเมก้าคือความถี่ด้วย v กำลัง2 RMS นะครับจริงๆถามว่าต้องจำไหมไม่ต้องจำนะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติเราสามารถที่จะวาดรูปแล้วก็คำนวณได้เลยก็จะง่ายกว่าหรือว่าถ้าปกติในทางปฏิบัติจริงๆเราก็เซิร์ชอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็แทนค่าเอาไปก็ได้แต่ว่าโอเคล่ะถ้าเราต้องใช้ในการคำนวณในการเรียนเราก็อาจจะไม่ต้องจำแล้วก็เราวาดรูปเอาเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าถ้าเราวาดรูปเนี่ยมันก็จะคำนวณพวกนี้ได้ยังไงนะครับนะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคาปาซิเตอร์แบงค์นะในอุตสาหกรรมปกติเขาก็จะทำเป็นตู้เนาะเป็นตู้ใส่ตู้เข้าไปนะครับก็จะมีหลายๆตัวนะครับก็คือหลายๆตัวอาจจะเอาซีมาขนานกันหรือว่าบางทีโหลดของโรงงานเปลี่ยนไปหรือว่าลักษณะยังไงเนี่ยก็จะสวิตช์คาปาซิเตอร์แบงค์ไปเรื่อยๆนะครับจนให้มันได้ค่า power factor ที่ต้องการที่จะประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟไม่ใช่ประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟก็คือเพราะว่าทางผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า 0.90 จนถึง 0.95 จะได้เรทเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่สวิตช์เนาะสวิตช์ว่าจะเอาคาปาซิเตอร์กี่ตัวเอาง่ายๆนะครับมันก็เป็นคาปาซิเตอร์แบงค์นะครับซึ่งมันเป็นตู้นะส่วนใหญ่นะครับเป็นตู้ซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เราพูดถึงแค่โรงงานนะเราไม่พูดถึงสายส่งพวกหม้อแปลงที่ใช้ของอย่างเช่นพวกอีแกที่เขาต้องการปรับตัว transmission line ที่หลังจากหม้อแปลงหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าที่ผมพูดถึงในโรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแคปแบงค์หรือคาปาซิเตอร์แบงค์ซึ่งมันจะอยู่ในตู้นะครับนะโอเคทีนี้เราลองเอามาคำนวณดูนะครับเขาบอกว่าถ้าเราต้องการเราต่อนะครับสายสัญญาณเนี่ยนะครับ220โวลต์นะ50เฮิร์ตซ์นะครับกับโหลดที่มีขนาด4กิโลวัตต์นะครับซึ่งเป็น lagging power เนาะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นโหลด L นั่นแหละที่บอกนะครับมีค่า power factor เท่ากับ 0.8 เขาบอกว่าจะต้องใส่ capacitor เข้าไปเท่าไหร่ถึงจะให้เปลี่ยน power factor เป็น 0.95 นะครับโจทย์ของเราก็คือเราจะเปลี่ยน power factor เนี่ยจาก 0.8 เนี่ยเป็น 0.95 ได้ยังไง
ในกรณีที่โหลดเราเนี่ยเท่ากับ4กิโลวัตต์เนาะแล้วก็มีความถี่แล้วก็แรงดันเท่ากับตัวนี้นะครับเราจะสามารถใช้สูตรในการแทนค่าเลยก็ได้นะเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือ P ถูกไหม P เนาะเราก็หาเซต้าจากตัวนี้ได้เนาะเซต้า2อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือเซต้า1เนาะอันนี้ก็คือ VRMS อันนี้คือโอเมก้านะครับก็คือ2 pi f นั่นเองได้เราก็สามารถแทนค่าอย่างนี้ได้นะครับแต่เอาละนะครับไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเราสมมติว่าเราจำไม่ได้นะครับเราก็จะใช้วิธีการวาดรูปสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับเราก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมาเนาะเซต้า2เนี่ยนะครับเราก็คำนวณนะเซต้า1เท่ากับอะไรครับเซต้า1เท่ากับอะไรตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเซต้า1เท่ากับอะไรครับเซต้า1เท่ากับ2จำได้ไหมครับว่า power factor เท่ากับอะไรครับ power factor 1เท่ากับ cos เซต้า1เนาะเพราะฉะนั้นเรา take arc cos เนาะเราก็ take arc cos นะ arc cos ของ power factor นะก็จะได้เท่าไหร่ครับเซต้า1ออกมาเนาะก็คือ arc cos ของ 0.8 นะก็จะเทคมุมนะกดเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บมุมเซต้าก็จะได้เท่ากับ 36.87 องศาอุ้ยเซต้าเนาะไม่ใช่คิวผมเขียนเซต้าใหม่ก่อนเซต้า1นะครับองศานะครับเราก็หาเซต้า2เหมือนกันนะผมหาไว้เลยนะครับหาเซต้า2เท่ากับ arc cos ของ 0.95 นะ 0.95 ใช่ไหมโอเค 0.95 ก็จะเท่ากับออกมาเลยก็ได้จะเท่ากับ 18.19 องศากดเครื่องคิดเลขแล้วเนาะนะครับเราได้ตัวนี้ละมาร์กไว้นะครับเรารู้ตัวนี้แล้วว่ามันได้เท่ากับ 18.19 นะครับตัวนี้ได้เท่ากับ 36.87 เนาะสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ QC เนาะค่า reactive power ของตัว capacitor เนาะเพราะนั้นถามว่าแล้ว Q1 เท่ากับเท่าไหร่เนาะเพราะนั้นจากตัวนี้ละสิ่งที่เราต้องการหาคือ QC จะเท่ากับ Q1 ลบ Q2 เนาะเอาดูจากรูปเลยง่ายๆเลยนะครับทีนี้ Q เนี่ยนะครับมันก็คือเท่ากับอะไร Q เท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าจำได้นะก็คือ reactive power เนี่ย Q มันเท่ากับ P คูณกับ tan เนาะเซต้านั่นเองนะหรือเราดูตัวนี้ก็ได้ครับเราวาดรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ก็ได้นะครับวาดรูปสามเหลี่ยมแต่ตัวนี้อันนี้คือ Q อันนี้คือ P อันนี้คือ S อันนี้คือเซต้านะครับเพราะนั้น tan เซต้าก็เท่ากับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็คือ Q หารด้วย P เพราะนั้น Q ก็จะเท่ากับ P คูณกับ tan เนาะนะครับเพราะฉะนั้น Q1 ก็เท่ากับ P1 คือ P1 นะครับแต่ว่า P บังเอิญมันเท่ากันเนาะมันก็ผมก็เขียนว่า tan เซต้า1นะก็จะเท่ากับ P ก็คือเท่าไหร่ 4,000 ก็คือ 4,000 นะครับ tan เซต้า1นะครับก็คือ tan 36.87 นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับได้เท่ากับ 3,000 เนาะหน่วยอย่าลืมนะครับหน่วยของ Q มันจะหน่วยเป็น VAR เนาะ var นะครับ var นะครับเนาะหน่วยตัวนี้เป็น var นะครับหน่วยนี้เป็นวัตต์นะจริงๆก็คือ K นะตัวนี้ก็คือเป็น VA นะครับ Q2 ก็คือ P เหมือนกันแล้วก็ tan เซต้า2นะครับก็คือเท่ากับ 4,000 เหมือนกันแต่มุมมันจะเล็กลงก็คือมุม 18.17 นะครับมันก็จะเท่ากับ 4,000 คูณเข้าไปก็จะเท่ากับ 1,014 เนาะ.4 VAR เนาะเพราะนั้นก็คือเราจะรู้แล้วตรงเนี้ยเท่ากับ 1314 ผมเขียนอีกสีหนึ่งก็ได้ครับตัวนี้ Q2 ก็คือเป็น 1314 ประมาณเนาะ Q1 ก็คือ 3,000 ตัวนี้เพราะนั้น QC ก็เท่ากับเท่าไหร่ QC ก็คือ Q1 ลบ Q2 นะ QC คืออะไร QC ก็คือเมื่อเราเอาคาปาซิเตอร์เนาะปกติจะเป็น L กับ R อย่างนี้ใช่ไหมครับ QC ก็คือพอเราเอา C เข้าไปเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเกิด QC ขึ้นมา
เนาะนะครับซึ่งมันจะไปลดค่า Q1 ที่เกิดขึ้นเนาะ Q1 ก็เกิดจากตัวนี้นะครับนะ Q2 ก็คือจากเอา Q1 ลบกับ QC ออกไปนะครับนะหรือเรามองกลับก็คือ QC ก็เท่ากับ Q1 ลบ Q2 นะครับก็คือเอา 3,000 เนี่ยนะครับลบกับ 1314.4 เนาะมันก็จะมีค่าเท่ากับ 1,685 นะครับ.6 VAR เนาะนะครับเห็นไหมครับจากตรงนี้เราไม่ต้องใช้สมการที่เราต้องจำเลยเราแค่รู้ว่าค่าที่มันต้องการแตกต่างคือเท่าไหร่นะซึ่งเราไว้ใช้นะครับคำนวณซึ่งไอ้ QC เนี่ยนะครับก็คือค่า reactive power ของ capacitor จำได้ไหมว่า QC มันเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมครับย้อนกลับไป QC มันเท่ากับค่า VRMS ยกกำลัง2หารด้วยค่า XC เนาะนะครับเพราะนั้น QC ก็จะเท่ากับ VRMS เนาะยกกำลัง2หารด้วยโอเมก้า C หรือว่า XCR ผมเขียนพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับก็คือเป็นหารด้วย XC นะ XC เท่ากับอะไรครับค่า impedance ของ capacitor ก็คือ1หารด้วยโอเมก้า C เนาะนะครับตอนนี้เรารู้ด้านนี้แล้วเรารู้นี่แหละนะครับเนาะแต่สิ่งที่เราต้องการหาคือตัวนี้เพราะนั้นเราจะได้อะไรครับเราก็จะได้ C เท่ากับอะไรครับย้ายขึ้นไปก็คือ QC หารเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะได้ไม่งงเนาะนะครับตัวนี้มันหารอยู่นะแล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนเนาะมันก็กลับขึ้นไปก็เป็นโอเมก้า C VRMS ยกกำลัง2นะครับเพราะนั้น C เท่ากับอะไรครับ C ก็จะเท่ากับ QC นะก็เอาตัวนี้ย้ายทั้งหมดย้ายหารด้วยโอเมก้า VRMS ยกกำลัง2นะ QC เรารู้อยู่แล้วคือ 1685.6 เนาะหารด้วยโอเมก้าเท่ากับเท่าไหร่ครับโอเมก้าเท่ากับ2 pi f เนาะในที่นี้ก็คือ2 piความถี่ที่เราใช้บ้านเราคือ50เฮิรตซ์นี่โจทย์กำหนด50เฮิรตซ์เนาะ2 pi คูณกับ50คูณกับแรงดัน220โวลต์ตัวนี้ต้องเป็น RMS เนาะเป็น RMS นะครับที่เขาใส่เข้าไปนะครับแล้วก็กดเครื่องคิดเลขนะเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับ1685.6 หารด้วย2คูณ 3.14 แล้วกันง่ายๆนะครับคูณกับ220ยกกำลัง2นะครับเท่ากับ0.0055 เนาะ45นะครับอันนี้คือหน่วยมันเป็นฟาราดเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคูณล้านเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้ครับคูณ1ล้านก็คือทำให้มันเป็นไมโครนั่นเองนะครับโอเคนะครับ0.005545นะครับเอาคูณกับ1ยกกำลัง6ก็ได้เป็น 5,545 ไมโครฟาราดเนาะนะครับคือค่ามันอาจจะไม่ได้มีถึงขนาดนี้เนาะเพราะนั้นเราก็ต้องอะไรครับเราก็อาจจะต้องเอาใช้คาปาซิเตอร์เช่นตัวละ1,000 ไมโครฟาราดอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาต่ออะไรครับเอามาต่อขนานกันเนาะ5ตัวนะครับต่อขนานกัน5ตัวนะครับก็จะได้ 5,000 แล้วนะครับสมมุตินะอันนี้คือในทางปฏิบัตินะครับขนาน5ตัวเพราะว่า C ต่อขนานกันเนี่ยนะครับ 1,000 นะไม่ใช่100 1,000 นะครับ 1,000 ไมโครฟาราดต่อกัน5ตัวก็จะได้ตรงเนี้ยก็จะได้ 5,000 แล้วนะครับ 5,000 ไมโครฟาราดนะเราเอาอีกตัวหนึ่งที่เป็น500ก็ได้ครับอันนี้ก็จะต่อเป็นอีก500ไมโครฟาราดก็ได้หรือก็ต่อไปอีกก็ได้ครับถ้าสมมติว่าเราต้องการค่าตรงเป๊ะเลยเนาะอาจจะเป็นทีนี้ผมอาจจะมี47ไมโครฟาราดสมมุตินะครับอันนี้ก็จะเกินมานิดหน่อยซึ่งค่าพารามิเตอร์ก็ต้องสูงกว่าเท่าไหร่ครับ 0.95 นิดนึงอยู่แล้วทีนี้ตรงเนี้ยไอ้ค่าตรงเนี้ยอย่าลืมว่ามันจะต้องมีพีคของตัวแรงดันด้วยเนาะเช่นตัวนี้เราใช้220โวลต์ตัวนี้ก็ควรจะเกิน220โวลต์ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็น1,000 โวลต์นะครับหรือ850แล้วแต่ว่านั่นแต่ว่าใน
ในทางทฤษฎีก็คือมันควรจะเกิน220โวลต์ RMS นะครับที่ใช้ในการที่จะเพื่อจะทนแรงดันได้นะไม่ใช่แค่ค่าความจุที่ต้องการเท่านั้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมต้องสต็อปก่อนนะครับ